ก่อนที่ท่านจะลงจากขับรถตรวจสอบสิ่งของสำหรับท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขับรถให้ถูกต้อง 6:58 นะครับ นาทีครับ